Car Vocal Eversync นะครับเราสามารถที่จะผสมเสียงนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็น Input 1ที่กีตาร์เราพอผมอยากจะให้ตัวมอนิเตอร์นะครับที่มาจากทางวงเนี้ยเบาลงเราก็ปรับลดได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆ Wireless ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Latency ที่มีไม่เกิน5ครับโดยทางเว็บชัวร์นะครับได้ชี้แจงว่าค่า Latency ที่เหมาะแก่การใช้งานนะครับไม่ควรเกิน5มิลลิเซกนะครับก็ถือว่า Eversync เนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีมากๆเลยครับอันนี้เราจะทำการนะครับเพิ่มเสียงกีตาร์ดูนะกด Audio นะเพิ่มมาแล้วก็เบานะนี่คือ Wireless In-Ear Monitor ในรูปแบบ Stormbox จับลงบอร์ดใช้งานง่ายแบบนี้เลยครับที่อยู่ในมือผลณตอนนี้นั่นคือ Wireless In-Ear Monitor จาก Car Vocal รุ่น Eversync นะฮะซึ่งในยุคนี้นะฮะต้องบอกว่า In-Ear Monitor ที่เป็น Wireless นะมีความนิยมเป็นอย่างมากนะครับหลายๆคนก็คงจะผ่านการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบแหลกนะครับหรือว่าจะเป็นแบบอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่เอาไว้วางบนตู้แอมป์ต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ Wirelessที่สามารถที่จะจับลงบอร์ดได้ทำให้เราเนี่ยประหยัดเนื้อที่ประหยัดกระเป๋านะครับที่จะพก Wireless In-Ear Monitor เนี่ยไปร่วมใช้งานนะครับนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองที่จะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับนอกจากที่เขาจะเป็นหน้าตาแบบ Stormbox แล้วเนี่ยเขายังมีฟีเจอร์ที่แบบเจ๋งมากๆก็คือการผสมเสียงในบอร์ดเอฟเฟกต์ของเราร่วมกับตัว aux monitor จาก mixer ซึ่งเมื่อเทียบกับ wireless in-ear monitor ในรูปแบบทั่วๆไปนะครับเราไม่สามารถที่จะควบคุมกีตาร์แยกได้มอนิเตอร์แยกได้ถ้าเกิดว่าขอจาก sound end มาก็คือได้เท่าไหนได้เท่านั้นครับเรามีหน้าที่แค่ลดหรือเพิ่มภาพรวมเท่านั้นแต่ว่าตัวนี้นะครับเราสามารถอิสระมากกีตาร์เราอยากดันขึ้นเราบวกแค่กีตาร์เราอยากจะให้มอนิเตอร์ที่เหลือดังขึ้นหรือเบาลงเราปรับได้อิสระมากๆเลยครับไม่ต้องลำบากนะซาวคนอื่นๆเลยนะครับซึ่งอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เด็ดนั่นคือเขามาพร้อมกับ DI out นะฮะทำให้บอร์ดเอฟเฟกต์ของเราเนี่ยประหยัดเนื้อที่รวมถึงเรายังจะมี In-Ear Monitor ไว้ใช้งานได้ด้วยอีกเช่นกันครับและตัวนี้นะครับยังเป็น Digital Wireless คลื่น 5.8 GHz ต้องบอกว่าเป็นคลื่นไวเลสช่วงที่ไม่พลุกพล่านมากทราฟฟิกเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นโอกาสชนเนี่ยน้อยมากๆตัวเขาเองเนี่ยระยะทำการจะอยู่ที่30 เมตรและตัวเขาเองนะครับมี Frequency Response อยู่ที่20 Hz จนถึง20 กิโลเฮิรตซ์เลยทีเดียวเรียกว่ากว้างเหลือๆครับในส่วนของ Simple Rate เนี่ยก็จะอยู่ที่24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ก็เป็นความละเอียดมาตรฐานของ Wireless System เลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะครับ Wireless ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Latency ที่มีไม่เกิน5ครับซึ่งค่า Latency นะครับมันคือค่าความหน่วงนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมเป็นมือกีตาร์เมื่อเราดีดกีตาร์ลงไปกึกนึงนะครับถ้า latency มันมีเยอะมากๆเนี่ยเสียงที่เราจะได้ยินเนี่ยมันจะไม่พร้อมกับนิ้วของเรานะครับโดยทางเว็บชัวร์นะครับได้ชี้แจงว่าค่า latency ที่เหมาะแก่การใช้งานนะครับไม่ควรเกิน5มิลลิเซกนะครับก็ถือว่า Eversync เนี่ยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีมากๆเลยครับทีนี้ตัวเครื่องมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัวเครื่องของเขานะครับก็จะมา2ชิ้นด้วยกันก็คือตัวนึงนะฮะจะเป็น transmitter และอีกตัวนึงจะเป็น receiver ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นเบลต์เอาไว้เราฟังเสียงทุกๆอย่างนะครับที่ผ่านเครื่องตัวนี้เข้ามานะฮะตัวที่เป็น receiver เนี่ยต้องบอกว่าน้ำหนักของเขาเบามากๆนะครับไม่ถึงขีดซะด้วยซ้ำมีตัวคลิปเนี่ยเอาไว้หนีบกับสายสะพายหรือว่าเข็มขัดของเราก็สามารถที่จะแบบหนีบแบบนี้เข้าไปได้นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีตัวช่องหูฟังมีตัวปรับความดังเบาแล้วก็ตัวเปิดปิดเครื่องเนี่ยเขาจะแยกออกมานะครับอันนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยเขาเอาการเปิดปิดเนี่ยมารวมกับการเปิดวอลลุ่มเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะบิดลดและเลยไปปิดเครื่องก็มีแต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็จะแยกออกมานะครับทำให้ไม่เกิดความเสี่ยงแบบนี้เกิดขึ้นถัดมาครับเขาก็จะมีช่อง USB ซึ่งความเจ๋งของช่อง USB เนี่ยนอกจากชาร์จแบตได้แล้วเขายังเป็น USB Recording อีกด้วยเพราะฉะนั้นใครที่จะต่อบันทึกเสียงนะครับสามารถใช้ USB เส้นนี้ต่อเข้าโปรแกรมอัดเสียงเลือก Input ให้เป็น Eversync สามารถอัดเสียงได้เลยครับในส่วนของจุดตรงนี้นะครับเล็กๆเราจะเห็นว่ามันจะมี4จุดนั่นคือการแสดงสถานะแบตครับถ้าเกิดว่าไฟขึ้น4ดวงเต็มนั่นคือแบตเต็มครับผมปุ่มนี้เป็นปุ่มเอาไว้กดแพร์สัญญาณนะครับเพื่อที่จะให้เชื่อมต่อกับตัว transmitter อันนี้นะในส่วนปุ่มตรงกลางตรงนี้นะฮะที่มีสัญลักษณ์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นการเลือกโหมดครับระหว่างตัว active mode กับ limit mode ซึ่งโหมดเนี้ยเวลาที่สัญญาณมันดังเข้ามาเยอะจนเกินไปนะครับในโหมดที่เป็นสีเขียวเนี่ยมันก็จะช่วยเซฟหูของเรานะครับไม่ให้เจอสัญญาณที่ดังจนเกินไปมันจะทำการลิมิตเสียงที่มันโอเวอร์เกินไปเนี่ยให้ลดลงมาครับผมซึ่งเมื่อไหร่ที่เราต่อเป็น USB Recording มันจะมีไฟสีม่วงขึ้นมานะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจมันก็คือโหมดในการบันทึกเสียงนั่นเองในตัวที่เป็น Stormbox ที่เป็น Transmitter เนี่ยเขาก็จะมีช่องต่อที่รับเสียงสัญญาณจากบอร์ดเอฟเฟกต์ของเรานะครับต่อเข้ามาที่ Input 1ส่วน Input 2เนี่ยเขาก็จะมี2ช่องให้เราเลือกใช้งานไม่ว่าจะ
จะเป็นตัว quarter inch ก็คือสายจากกีตาร์เข้ามาก็ได้นะครับเป็นโมโนนะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น 3.5 ที่เป็น TRS นะครับสามารถรับเสียงแบบสเตอร์เข้ามาก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วไวเลสตัวนี้เนี่ยมันเป็นโมโนเพราะฉะนั้นสัญญาณจะเข้ามาแบบไหนนะครับตัวเนี้ยเขาจะคอนเวิร์ตให้เป็นโมโนทันทีนะแล้วก็ช่องด้านข้างนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามี USB-C ซึ่งเขาสามารถที่จะรับไฟจาก power bank ก็ได้หรือจะเป็นเต้าชาร์จจากมือถือก็ได้เช่นกันครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นช่องต่ออะแดปเตอร์ 9 โวลต์นะครับแบบเอฟเฟกต์กีตาร์ได้เลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับใช้งานร่วมกับ power supply ที่จ่ายให้กับเอฟเฟกต์กีตาร์เช่นกันด้านนี้ครับก็จะมี output นะครับเราจะสังเกตว่ามี XLR out หรือ DI out มาให้ด้วยอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนะครับช่องนี้เราสามารถที่จะส่งไปที่บอร์ดมิกเซอร์ได้เลยแล้วก็อีกช่องนึงเนี่ยจะเป็นช่องที่เขียนว่า True บางคนนะครับก็อาจจะมีมอนิเตอร์อยู่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นตู้แอมป์ที่ตั้งไว้อยู่บนเวทีหรือว่าบางคนพกตัวตู้ลำโพง FI FR ส่วนตัวไว้เราก็สามารถใช้ต่อร่วมกันได้อย่างเช่น Headrest นั่นเองนะครับในส่วนของหน้าเครื่องนะครับก็จะมีจอบอกสถานะนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม Audio ปุ่ม Select ปุ่มเนี้ยสามารถหมุนได้เอาไว้ปรับความดังวอลลุ่มของ Channel ที่1หรือ2นะครับถัดมาครับก็คือ Radio ก็คือเป็นการเลือกช่องสัญญาณนะครับตัวเนี้ยมีให้เปลี่ยนช่องสัญญาณกันถึง4ช่องเลยทีเดียวครับและปุ่ม Toggle ตัวนี้นะครับก็เอาไว้มิวเสียงนั่นเองครับในส่วนนี้นะครับเราจะมาอธิบายวิธีการใช้งานตัวเครื่องนี้นะครับว่าปุ่มต่างๆมีไว้ปรับอะไรยังไงกันบ้างเนาะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตรงบอร์ดนี้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยเราจำลองนะฮะสถานการณ์ที่เราจะต้องนำตัว in-ear monitor เนี้ยไว้ใช้งานลงบอร์ดเอฟเฟกต์นะครับมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะผมต่ออะไรบ้างก็จะมีกีตาร์วิ่งเข้ามานี่ครับผ่านที่โนเบลก้อนแรกนะครับแล้วก็เข้า UAFX มาที่ Steinmon แล้วจากนั้นเราก็มาเข้า input 1 ตรงนี้เสียงของ input 1เนี่ยก็จะวิ่งนะครับไปที่ DI out นะครับสู่ mixer ถ้าเกิดว่าใครมีพวกตู้ FI FR ไม่ว่าจะเป็น Spark Cap หรือว่าจะเป็นตัว Headrest อะไรเงี้ยยอดนิยมเราก็สามารถเอาช่อง 2 นี้ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีสัญญาณ XLR ที่เป็น DI ไว้ในตัวไม่ต้องหาซื้อตัว DI box มาเพิ่มนะครับอันนี้จบได้ใน1ก้อนนี้เลยในส่วนของ input ที่2เนี่ยเราสามารถที่จะนำเสียง aux out นะครับจากตัว mixer เข้ามาให้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าที่บอร์ด mixer หรือว่าสายเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแปลงมาเป็นลักษณะนี้ได้นะครับเราสามารถที่จะไปหาซื้อหัวตัวนี้นะครับได้นะครับทางแพลตฟอร์มช้อปปิ้งต่างๆได้เลยเช่นกันครับโดยใน input ที่2เนี้ยเขาก็จะมีทั้งหมด2 input ให้เราเลือกใช้งานนะครับในกรณีนี้เราจะเลือกเป็น 3.5 เพราะว่าเราจะปล่อยเสียงจากตัวคอมพิวเตอร์แล้วก็เราก็จะจำลองสถานการณ์นะครับการเล่นสดโดยผมก็จะลองเบนให้ดูนะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับทั้งคู่เลยนะฮะตัวไฟเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้สีฟ้าขึ้นค้างและที่ตัวreceiver ก็จะขึ้นค้างเช่นกันอันนี้คือสัญญาณเนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับตัวอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นสีม่วงเนี่ยคือเรากำลังใช้ตัวโหมด USB recording นะครับไปที่คอมพิวเตอร์ซึ่งทุกคนจะได้ยินเสียงที่เราทดสอบเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์นะครับต่อมาครับที่หน้าจอเครื่องเนี่ยก็จะมีเลข1กับเลข2นั่นคือความดังเบานะครับของสัญญาณ input ที่เข้ามา1เนี่ยเราต่อเป็นกีตาร์2เนี่ยครับเรารับจากมิกเซอร์หรือว่าตัวคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับทีนี้ถ้าเมื่อเราต้องการที่จะปรับความดังเบานะครับให้กดที่ตรง audio ครับเข้าไปมันก็จะมี input 1นะครับเลเวลเราอยู่ที่5นะถ้าเกิดว่าเราจะเร่งสัญญาณก็หมุนแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็เขียนว่า max นะครับคือเต็มนะฮะหรือว่าจะมินก็คือน้อยสุดนะครับต่อมาครับสัญญาณ input ที่2คือเสียงจากมิกเซอร์มอนิเตอร์ต่างๆนะครับที่เรารับมาหรือว่าบางคนเนี้ยเป็นสายแบบโชว์เดี่ยวเนาะก็อาจจะเปิดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเราสามารถที่จะต่อแบบนี้ได้เช่นกันนะครับในส่วนของ input 2เนี่ยก็จะปรับวอลลุ่มแบบนี้ต่อมาครับปุ่ม audio มีอะไรบ้างตอนนี้เราเป็น pairing แล้วถ้ากดย้ำอีกทีหนึ่งจะเป็นการเลือก channel นะครับตอนนี้เราใช้ที่ channel A นะครับโดยในหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีบอกด้วยเช่นกันนะว่าตอนนี้เราใช้ channel A อยู่ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม mute นะครับเมื่อเราทำการมิวสัญญาณหรือว่าทำให้มันเงียบเนี่ยมันจะมีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับคือตัวเครื่องจัดได้ว่าใช้งานง่ายมากครับและในการทดสอบครั้งนี้นะครับผมได้ทำการจำลองสถานการณ์จริงนะครับโดยการนำแทร็กนะครับที่วงพีมาได้เล่นไปที่แซกโซโฟนผับโดยเราก็จะทำการปิดเสียงของแซกโซโฟนแล้วก็โซโล่กีตาร์ทับเข้าไปลองเล่นกันดูนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะมาลองเบนเสียงนะครับเอากีตาร์ดังขึ้นเบาลงรวมถึงลองปรับนะครับ input 2 ที่ทางวงได้เล่นไปนะครับยกขึ้นเบาลงดูนะครับว่า feeling ต่างๆเนี้ยมันสามารถควบคุมได้เป็นยังไงบ้างนะครับโดยการทดสอบครั้งนี้ต้องขอขอบคุณทางวงพีมากๆที่อนุญาตให้ใช้ตัวแท็กเพลงที่เล่นกันที่แซกโซโฟนผับไปนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยดีกว่าครับ So you are tough guys like a little rough guy just to get enough guy just to make a love guy I'm a bad guy
นี้เราจะทำการนะครับเพิ่มเสียงกีตาร์ดูนะเปิดออดิโอนะเพิ่มมาแล้วก็เบานะลองมาลดกีตาร์นะครับแล้วเพิ่มเพลงกันดูนะลดวอลลุ่มครับก็จะมาปรับซาวด์ที่เราชอบกันนะอีกทีหนึ่งเอาแบบอยากได้ยินกีตาร์ตัวเองชัดหน่อยนะซาวด์ที่ได้ยินในหูถือว่าโอเคเลยนะแล้วเราสามารถที่จะผสมเสียงนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นอินพุตหนึ่งที่กีตาร์เราจะสังเกตนะว่าเสียงกีตาร์ผมเนี่ยก็จะขึ้นดังตามนะครับแล้วก็พอผมอยากจะให้ตัวมอนิเตอร์นะครับที่มาจากทางวงเนี้ยเบาลงเราก็ปรับลดได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆไม่ต้องคอยแบบตะโกนคุยกับน้าซาวแล้วนะครับเราสามารถที่จะควบคุมความดังเบาต่างๆเนี่ยด้วยตัวเราเองได้แล้วครับต่อมานะครับเราจะมาทดสอบนะครับว่าระหว่างตัว DI out ของ Eversync กับการที่ไม่ผ่าน DI out ของ Eversync เนี่ยเสียงมันจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะก็สรุปในท้ายคลิปนี้นะครับจากที่ผมได้ทำการทดสอบไปอันดับแรกเลยสิ่งที่ประทับใจมากๆก็คือในฟีเจอร์การผสมเสียงระหว่าง Input ที่1ที่เป็นอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นมือเบสหรือมือกีตาร์เนาะผสมร่วมกับตัว Input ที่2ที่มาจากทางมิกเซอร์หรือว่าใครเป็นแบบไม่ได้เล่นกับวงเปิด backing track อะไรเงี้ยนะครับก็คือสามารถใช้ตัว Input 2นะฮะที่เป็นช่อง 3.5 ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้จัดว่าทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสะดวกสบายในการบาลานซ์เสียงสิ่งที่เราได้ยินเข้าไปในส่วนของเรื่องเนื้อเสียงเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับที่เป็น24บิต48กิโลเฮิรตซ์แบบดิจิตอลเนี่ยคือสัญญาณค่อนข้างเต็มนะแล้วก็มีความคมชัดเคลียร์ดีเลยทีเดียวนะครับจัดว่าเป็นอินเอียร์ที่ไม่เกินหมื่นแต่ว่าให้เสียงเกินหลักหมื่นนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวต่อมาครับในเรื่องของคลื่นอันนี้คือต้องบอกว่าคลื่น 5.8 เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคลื่นที่ไว้ใจได้มากๆนะครับรวมถึง latency ที่เขาให้มาไม่เกิน5จากที่ผมได้ฟังไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเกิดอาการหน่วงแบบคือจับไม่ออกจริงๆว่ามันหน่วงนะครับในส่วนของตัวระยะทำการที่เขาให้มา30เมตรอันนี้ก็คือเป็นระยะมาตรฐานนะครับของไวเลสยุคนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยจัดว่าครบครันมากๆแล้วยังไม่รวมกับฟังก์ชันที่เป็น DI out นะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับเราลองนึกดูว่าถ้าเราซื้อ In-ear monitor ราคา 10,000 แล้วเราจะต้องมีจ่ายค่า DI นะครับถ้าแบรนด์เริ่มต้นไม่แรงมากก็มีหลักพันแล้วถ้าเกิดว่าแบรนด์ดีๆหน่อยผมว่าก็มีสัก 4-5 พันนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเขาเป็นการมัดรวมระหว่างตัว Wireless In-ear System กับ DI Box ไว้ในอุปกรณ์เดียวกันนะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับนี่ยังไม่รวมถึงฟีเจอร์ของตัวเบลนะที่สามารถ USB Recordสู่คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับที่รองรับ USB Type C ได้อีกเช่นกันนะครับเราจะมาพูดถึงราคากันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยณวันถ่ายทำนะครับวันออนคลิปนะครับก็จะอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์ไวเลสดีๆนะครับที่มีสัญญาณคลื่นใหม่แล้วก็คุณภาพเสียงที่ดีนะนอกจากนั้นยังจะเป็นแพลตฟอร์มแบบ Stormbox ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ก้อนเนี่ยวางไปในบอร์ดเราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับก็ขอแนะนำตัวนี้นะครับเป็น Car Vocal Eversync นะครับใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ CT Music Shop ได้เลยครับผม